สวัสดีวัยรุ่นสร้างตัววันนี้ผมได้รับมอบหมายจากเจ้าของเนี่ยให้นำเจ้าไฮลักซ์คันงามเนี่ยมาเข้าศูนย์โตโยต้าบางกอกเพื่อตรวจเช็คช่วงล่างสักนิดนึงนะเห็นว่าตอนเย็นจะไปรับหมอนวดนะเมื่อตรวจสอบรับรถเรียบร้อยแล้วหัวหน้าช่างก็จะนำเข้าพื้นที่ตรวจเช็คไปกันเลยเรามาเล่าย้อนอดีตเจ้าไฮลักซ์กันโก้นิดหน่อยในขณะที่เจ้าของยังเป็นวัยเยาว์เขาได้ไปงานมอเตอร์โชว์แล้วตรงปรีไปที่บูธของโตโยต้าเพื่อไปดูพิตตี้แม้แต่พิตตี้มอไซค์เขาก็ดูแต่ทันใดนั้นเขาก็กวาดสายตาไปเห็นเจ้าไฮลักซ์คันงามเนี้ยแล้วก็เก็บไปฝันว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีมันให้ได้มันเป็นเหมือนเจ้าไฮลักซ์ผีสิงที่ตามหลอกหลอนเขามาตลอดชีวิตและในวันนี้เขาก็ได้มีมันดั่งใจฝันแล้วและตอนที่เขาตัดสินใจซื้อมันเนี่ยเจ้าของเดิมก็บอกว่าช่วงล่างเนี่ยไม่เคยทำอะไรมันเลยดีมากใช่สิมึงไม่เคยซ่อมมาถึงกูนี่น่าจะต้องทำทุกอย่างแล้วล่ะแต่ก็ช่างแม่งเถอะเพราะเรามีศูนย์โตโยต้าบางกอกคอยดูแลเช็คระยะซ่อมช่วงล่างดูแลเครื่องยนต์ทำทุกอย่างให้มันเหมือนใหม่พร้อมไปรับหมอนวดเลยล่ะเมื่อถึงคิวในการตรวจเช็คช่างก็จะเซตระบบเตรียมพร้อมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อจะตรวจเช็ครถเราไม่ว่ารถคุณจะเก่าแค่ไหนไว้ใจได้เลยมาตรฐานเดียวกันหมดเพราะดูแลโดยช่างผู้ชำนาญงานและมาตรฐานของทางศูนย์บริการโตโยต้าเท่านั้นตอนนี้ก็ได้เวลาตรวจเช็คกันแล้วไปลุยและตอนนี้เราก็จะได้เห็นถึงความพิถีพิถันและใส่ใจแม้ว่ารถคุณจะเก่าเพียงไหนเขาก็ใส่ใจให้เราทุกขั้นตอนสังเกตว่ารถคันนี้มีสเกิร์ตหน้าบอกให้โลกรู้ว่าเจ้าของรถชอบลงลิ้นเมื่อช่างผู้ชำนาญงานลงมาสังเกตดูแล้วว่าสามารถขับรถขึ้นไปได้เขาก็เคลื่อนรถขึ้นไปอย่างพิถีพิถันดุจดั่งลูกรักเขาเลยแหละตอนนี้ก็จะเริ่มปรับตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพื่อตั้งศูนย์ถ่วงล้อและเช็คช่วงล่างทั้งหมดเริ่มตรวจเช็คระบบการทำงานเบื้องต้นของเครื่องยนต์ว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมถ้าไม่มีก็เริ่มยกขึ้นดูช่วงล่างกันเลยเพื่อให้หมอนวดประทับใจในการนั่งรถคันนี้ไม่สะเทือนจนแสบดากผมก็จัดชุดใหญ่ไปเลยทั้งช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาโชคสปริงแหนบแล้วดูพี่ช่างนั่นสิส่องทุกจุดดูทุกมุมยิ่งกว่าพระสมเด็จซะอีกและเพื่อไม่ให้เกะกะในการทำงานผมก็เลยให้พี่ช่างเขาทำงานได้เต็มที่และแล้วรถก็เสร็จพร้อมจะไปทดลองกันแล้วแต่เพื่อไม่ให้เกิดดราม่าว่าขับเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดผมจะเซ็นเซอร์ความเร็วในการทดลองไว้แล้ววันนี้การเข้าสู่บริการก็เป็นที่เรียบร้อยพร้อมนำรถกลับไปรับหมอนวดได้ขอบคุณบริษัทโตโยต้าบางกอกในการดูแลรถให้เราในวันนี้กดไลค์ให้กับสาระดีๆที่เรานำมาเสนอดูแล้วก็อย่าเก็บไว้คนเดียวกดแชร์ต่อไปให้เพื่อนด้วยและช่วยกันกด Subscribe ให้ทีจะได้มีคนติดตามกับเขาบ้างและสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้กดกระดิ่งเพื่อให้มันแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ส่วนคลิปหน้านั้นจะมีอะไรค่อยมาดูกันส่วนวันนี้ลาไปก่อนเจริญพร